5 สัญญาณเตือนว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ 1. เหยียบเบรกแล้วรถไม่หยุดเหมือนเดิมต้องเหยียบย้ำๆบ่อยๆแสดงว่าเบรกเริ่มเสื่อมสภาพต้องรีบทำการเปลี่ยนทันทีครับ 2. พวงมาลัยสั่นเวลาเหยียบเบรกอาจเกิดจากจานเบรกบิดเบี้ยวหรือน็อตหลุดลูกปืนล้อหลวมผ้าเบรกสึกไม่เท่ากันหากเจออาการแบบนี้อย่าปล่อยไว้นานครับเพราะจะยิ่งส่งผลเสียหายทั้งยังอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ครับ 3. เบรกแล้วมีกลิ่นไหม้ควรรีบจอดรถครับห้ามใช้น้ำราดเพราะจะทำให้จานเบรกคดผ้าเบรกแตกร้าวได้ครับ 4. เบรกแล้วมีเสียงดังผิดปกติอาจเกิดจากตัวเหล็กที่ยึดกับแผ่นดิสเบรกขูดกับขอบของจานเบรกหากปล่อยไว้นานจะทำให้ผ้าเบรกบางส่งผลเสียหายร้ายแรงได้ครับ 5. ไฟเบรกแจ้งเตือนบนหน้าปัดอาจเกิดจากน้ำมันเบรกลดลงต่ำหรือผ้าเบรกหมดต้องรีบนำรถเข้าตรวจสอบทันทีครับนึกถึง Toyota นึกถึง Kia Motor